สวัสดีนะครับเอ่อปกติเนี่ยนะครับผมเวลาเห็นไมค์แบบนี้นะครับผมจะนึกถึงอย่างหนึ่งเลยก็คือการพูดของคนที่ลองไมค์ว่าเทสนะครับในฐานะที่ผมเป็นอาจารย์ชีวะนะครับผมอยากจะบอกว่าเทสเนี่ยนะฮะมันมี2ความหมายนะฮะบางทีเราอาจจะคิดว่าทดสอบนะฮะแต่ว่าความจริงแล้วเทสลองไปเปิดดูนะมันแปลว่าอันทะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะให้ระมัดระวังกันสักนิดนึงนะฮะบางทีเทส1 2 3 4จะดีกว่านะครับคราวนี้มาสู่เรื่องของผมนะครับเห็นผมเป็นแบบว่าอาจจะดูลุกว่าเป็นอาจารย์อะไรเงี้ยน่าจะดูเก่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับหรือดูแบบว่าชีวิตการศึกษาเนี่ยน่าจะแบบดีมาตลอดแบบราบลื่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยก็อยากจะบอกว่าความจริงมันไม่ได้ราบลื่นเลยนะฮะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงหนักของชีวิตเลยก็ได้แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยจะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าชีวิตผมเนี่ยตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ยถูกแบบทรีตมาในเรื่องของการศึกษาแบบให้ดีมากนะครับแบบตอนอนุบาลตั้งแต่อนุบาลเลยผมก็เนี่ยถ้าไปดูรูปที่บ้านนะฮะจะมีโบใหญ่ๆนะฮะติดว่าเรียนดีนะฮะทุกปีก็จะมีเรียนดีติดอยู่เนี่ยแล้วก็จะถ่ายรูปพวกนี้เก็บไว้ตลอดนะครับคราวนี้พอขึ้นประถมศึกษานะครับประถมศึกษาเนี่ยก็พอได้เข้าโรงเรียนเนี่ยก็ผมก็สอบได้2ที่ผมสอบได้ที่วัดประยุรวงศาวาสกับผมสอบได้ที่ซันตาครูซนะฮะแต่เพิ่นว่าซันตาครูซตอนนั้นก็เทอมแพงไปนิดนึงนะฮะก็เลยไปตกลงที่วัดประยูรนะครับคราวนี้อยู่วัดประยูรเนี่ยก็เรียนดีมาตลอดคือเกรดเนี่ยนะครับเท่าที่จำได้เนี่ยนะ3.98นะฮะเฉลี่ย6ปีที่อยู่วัดประยูรเนี่ยนะครับซึ่งมันก็แบบคือผมเป็นเกรดสูงสุดของผู้ชายเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับซึ่งมันก็ทำให้แบบว่าตอนนั้นผมก็มันก็มีความแบบเหลิงในตัวเองพอสมควรนะแล้วก็แบบว่ามันจะเก็บความมั่นใจพวกเนี้ยเข้ามาเรื่อยๆนะครับในชีวิตเนี่ยมันก็เป็นแบบระยะเวลาที่เราเก็บสะสมเรื่องแบบความมั่นใจว่าเฮ้ยยังไงเราก็ทำได้บางทีผมแบบคือผมอยู่ในโครงการแบบพวกโครงการติวพิเศษเยอะใช่ไหมครับความเป็นเลิศอะไรพวกเนี้ยนะครับคณิตศาสตร์ที่เรียนในห้องเนี่ยกับสิ่งที่เราได้เรียนเสริมมาเนี่ยมันแบบมันคนละชั้นเลยนะครับมันค่อนข้างแบบว่าเจ้านายเลยนะฮะคนละชั้นนะฮะแต่ว่าก็มันทำให้เวลาเราอยู่ในคลาสเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเรารู้สึกแบบว่ากูไม่ต้องพยายามอะไรเลยอย่างเช่นสมมุติว่าโหอาจารย์เขาสอนหอละมคลนโอ้โหเป็นแบบโจทย์ยากแต่เราเรียนเลยหอละมคลนไปแล้วครับเพราะฉะนั้นความรู้สึกแบบมันไม่ต้องพยายามอะไรเวลาสอบเนี่ยไม่ต้องอ่านหนังสือเลยเพราะว่าไอสิ่งที่เราเรียนล่วงหน้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้เราสามารถจบป .6 ได้อย่างสบายๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนเป็นอาจจะเป็นเหมือนแบบจุดเล็กๆที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบสู่ความผิดพลาดหลายอย่างของผมก็ได้คือมันเป็นการสอบคณิตศาสตร์ป .6 ปีสุดท้ายของผมละเทอมสุดท้ายนะครับเลขเนี่ยพอผมเห็นโจทย์ปุ๊บผมคิดในใจละผมทำไม่เกิน5 นาทีเสร็จละมันง่ายมากถ้าพูดจริงๆนะมันง่ายมากแต่พอผมทำเสร็จปุ๊บผมรีบส่งเลยผมแบบว่าผมอยากโชว์เหนือเพราะว่ารู้สึกมันง่ายแล้วก็ส่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือสรุปอาจารย์ถามผมว่าแน่ใจนะว่าจะส่งเลยผมบอกว่าผมมั่นใจมากโอ้โหอาจารย์มันง่ายในใจเราคือมันง่ายโคตรเลยอ่ะแบบถ้าใครทำช้านี่คือแบบไม่น่าจะมึงในใจตอนนั้นคือมึงโง่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยมันคือความแบบเหลิงของเราสรุปสุดท้ายนะครับวันนั้นน่ะมีคนเต็ม1 คนแต่คนนั้นไม่ใช่ผมแต่มันเป็นเพื่อนอีกคนนึงซึ่งส่งแบบช้าที่สุดเป็นผู้หญิงผมจำได้ชื่อไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวเขาจะมาขิงผมตอนนี้นะฮะแต่ผมมาได้19นะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเริ่มรู้สึกแต่ผมก็ยังคิดว่าเฮ้ยผมยังโอเคอยู่จนกระทั่งผมเข้าไปสวนกุหลาบวิทยาลัยผมก็ยังทำแบบเดิมก็คือเราก็ยังตั้งใจเรียนเหมือนเดิมเป็นเด็กเรียนคนหนึ่งเหมือนเดิมแล้วผมก็ทำได้แบบนั้นจริงๆก็คือผมก็ได้ 4.00 มาตลอดตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 นะครับก็ยังดำเนินชีวิตอย่างนี้มาเรื่อยจนกระทั่งม.ปลายก็อาจจะมีขรุขระบ้างนะฮะมีแบบไปเตะบอลบ้างมีแบบว่านอกลู่นอกทางไปบ้างนะฮะแต่ว่าก็ยังประคองตัวเองได้จนกระทั่งจบเกรดก็ประมาณสัก 3.78 อะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งน้อยกว่าม้าจุฑาวุฒิหน่อยเพราะม้าจุฑาวุฒิเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบได้คะแนนจิตพิสัยเยอะนะครับเพราะว่าเป็นนักเรียนที่ค่อนข้างเข้าหาครูบาอาจารย์นะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยเป็นสายแบบซัพพอร์ตมากกว่านะครับคราวนี้ก็ชีวิตก็ได้ล่อนเล่ไปจนกระทั่งถึงได้ไปเรียนที่จุฬานะครับจุฬาก็เหมือนกันเนี่ยคือที่มาของการเรียนจุฬาของผมเนี่ยคือพี่ผมได้เพิ่นว่าสอบเข้าได้เศรษฐศาสตร์จุฬาคราวนี้ป้าผมด้วยความที่ว่าให้อิสระกับลูกมากนะครับก็เลยบอกว่าเลือกอะไรก็ได้
แต่ขอมหาลัยข้างหลังเป็นจุฬาล้วนก็พอนะฮะซึ่งผมก็ขอบคุณมากเลยนะฮะป๊าที่แบบให้อิสระกับโบ๊ทนะฮะโบ๊ทก็เลือกตามที่โบ๊ทแบบชอบสุดท้ายโบ๊ทก็รู้สึกว่าชอบชีววิทยาสุดโบ๊ทก็เลยเลือกชีววิทยาเป็นอันดับที่1นะครับแล้วก็ติดด้วยคะแนนแบบจำได้แบบว่ามันก็สบายๆเหมือนเดิมก็คือคะแนนนี่ห่างแบบ 5-6 พันคะแนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเพราะว่าไอ้คณะที่ผมจะเข้าเนี่ยคะแนนมันไม่สูงมากคือเข้าง่ายแต่ว่าเนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องต่อไปนี้ก็คือจบเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เข้าเลยปีแรกที่ผมเข้าไปเนี่ยคือผมคิดว่าผมจะได้เรียนแบบชีววิทยาเลยแบบว่าโหได้เรียนสิ่งที่ชอบเลยต้องทำได้ดีแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าถ้าใครเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยก็จะรู้ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นวิธีการเนื้อหาหรือว่าตัวข้อสอบเองเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดมันไม่ใช่การถามตอบมันไม่ใช่การแบบว่าแค่เราอ่านหนังสือข้ามวันเราก็จะสอบได้นะฮะถ้าใครเรียนมหาวิทยาลัยก็จะรู้มันต้องใช้ความอดทนมันต้องใช้แรงกายแรงใจความพยายามมุมานะเยอะมันต้องเข้าเรียนเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยอาจารย์เขาสอนอะไรเขาจะออกแบบนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้คือสิ่งที่ผมละเลยทั้งหมดเลยผมคิดว่าเฮ้ยผมทำได้ผมเคยอ่านหนังสือแค่วันนึงผมก็สอบได้แล้วสอบได้ดีด้วยทำได้ดีมาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ปรากฏว่าผมจำได้ตอนนั้นวิชาแคลคูลัสนะฮะผมเนี่ยไม่เข้าเลยเพราะว่าแคลคูลัสเนี่ยมันดันอยู่8 โมงเช้านะฮะซึ่งทั้งชีวิตผมเนี่ยผมตื่นเช้ามาตลอดแต่ว่าพอคลาส8 โมงเช้าเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่อยากตื่นก็เลยเวลาป๊าถามว่าอันนี้ป๊าอาจจะเพิ่งรู้นะฮะแต่ว่าก็อย่าแชร์ไปนะครับป๊าเพิ่งรู้ว่าที่ป๊ารู้ว่าโบ๊ทบอกว่าโบ๊ทเรียน11 โมงเนี่ยความจริงมันมีคลาสตั้งแต่8 โมงแล้วนะครับ แต่ว่าโบ๊ทบอกว่าเพิ่นว่ามหาลัยเขาแบบเขาไม่เริ่มเช้าก็หรอกนะฮะอาจารย์เขาแบบอาจารย์เขาเน้นคัดแบบสายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ความจริงเนี่ยมันมีคลาสตั้งแต่8 โมงแล้วมันจะเป็นคลาสแคลผมจำได้เลยแคลคูลัสเคมิสตรีฟิสิกส์แล้วประเด็นคือไบโอโลจีของผมเนี่ยมันดันอยู่ตอน11 โมงถึงเที่ยงพอดีนะผมก็เลยเริ่มคลาสของผมที่11 โมงนะฮะส่วน8 โมงถึง11 โมงเนี่ยของผมก็คือแบบว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปตามหาให้เพื่อนติวให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไม่เข้าเลยผมจำได้ผมเข้าแค่คลาสเดียวก็คือผมเข้าแค่2คลาสผมเข้าแค่คลาสตอนเช็คชื่อคลาสแรกกับคลาสตอนเช็คชื่อครั้งสุดท้ายตอนคลาสสุดท้ายนะฮะที่นั่นคือสิ่งที่ผมเข้าปรากฏว่าผมจำได้วินาทีที่ผมสอบแคลคูลัสเนี่ยผมตัวชาแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วก็ในหัวเนี่ยคิดแต่ว่าเชื่อมันตอบยังไงวะมันทำยังไงวะมันแบบเฮ้ยมันจะไปต่อยังไงวะคือนึกภาพไหมครับมีโจทย์แล้วก็เป็นแบบที่ว่างๆแล้วก็ให้เราตอบเลยซึ่งเราแบบผมจำได้ผมไปเข้าห้องน้ำ3 รอบไม่รู้ไปเข้าทำไมปวดห้องน้ำก็ไม่ได้ปวดแต่ก็อยากจะแบบเดินออกไปที่แบบไม่เห็นข้อสอบพลิกแล้วพลิกอีกพลิกแล้วพลิกอีกมันก็รู้สึกว่าทำไม่ได้สักทีจนกระทั่งแบบปรงละก็เลยมั่วหมดเลยแล้วรู้ตัวเลยว่าแบบได้คะแนนน้อยชัวร์แต่ไม่คิดถึงว่ามันจะส่งผลต่อชีวิตปอตรีผมขนาดนี้คือสุดท้ายแล้วนะครับผมได้ F วิชาแคลคูลัสก็คือบางคนก็ถ้าฟังมาก็แบบว่าเป็นไปตามคาดแหละนะฮะมึงเอาแต่เข้าห้องน้ำกับเปิดพลิกไปพลิกมามึงจะได้คะแนนดีได้ยังไงใช่ไหมครับซึ่งแต่ว่าถ้าใครรู้นะครับ F เนี่ยของมหาวิทยาลัยเนี่ยถ้าใครได้เนี่ยมันหมายความว่ามันจะไม่ได้เกียรตินิยมซึ่งถ้าฟังชีวิตผมที่ผ่านมาเนี่ยมันต้องได้อยู่แล้วไอ้เกียรตินิยมเนี่ยอันดับ1อันดับ2มันต้องมาอยู่แล้วแหละมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกกึกไปนิดนึงแล้วก็วิชาอื่นเนี่ยอย่างเช่นเคมีฟิสิกส์ที่ผมไม่ได้เข้าเนี่ยผมก็ทำได้ดีเช่นกันนะฮะทำได้ดีที่นี้คือ D-Doc นะฮะก็คือเกือบ F เช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนที่ออกมาเนี่ยนะฮะปีแรกเนี่ยผมเปิดเกรดผมตกใจเลยผมแบบผมดูแล้วน้ำตาผมแทบจะไหลนะฮะ 1.71 ฮะคือมันเป็นอะไรที่แบบรู้ตอนนั้นแล้วแบบทั้งอึ้งทั้งแบบไม่รู้จะ express ความรู้สึกของตัวเองยังไงเพียงแต่ว่าตอนนั้นคือทำได้อย่างเดียวคือโทรไปบอกพี่ชายว่าอย่าเพิ่งบอกป๊านะฮะเพราะว่าคือป๊าผมจะเป็นคนที่คาดหวังเรื่องพวกนี้มาโดยตลอดอะไรเงี้ยเวลาก็ผ่านไปนะฮะผมได้ 1.71 แต่ว่าตอนนั้นถ้าผมไม่สู้ต่อนะครับคือผมก็จะแน่นอนมหาวิทยาลัยถ้าได้เกรดประมาณเนี้ยอีกนะแต่ผมจำรายละเอียดไม่ได้มันจะถูกรีไทร์ก็คือโดนไล่ออกนั่นเองแต่ตอนนั้นก็คือเราก็คิดว่าเราก็พยายามที่จะแบบปรับปรุงตัวเองแล้วก็รู้ว่านี่มันคือจุดผิดพลาดมากๆเลยนะฮะเพราะว่าเอาจริงๆไม่เคยคิดว่าในชีวิตจะโดนไล่ออกจากสถานที่เรียนเลยนะครับก็เนี่ยพยายามปรับตัวแล้วก็
เปลี่ยนวิธีการแล้วก็พยายามเรียนรู้ที่จะแบบอยู่กับสิ่งที่เรามีอยู่สิ่งที่เรากำลังจะต้องสู้ต่อไปมันคืออะไรอย่างเงี้ยก็พยายามที่จะปรับตัวแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆจากเกรด 1.71 ผมก็ค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆเป็น2กว่าเป็น3กว่าจนกระทั่งเทอมสุดท้ายของการเรียนนะฮะผมเนี่ยได้ A ชวนก็คือ A ชวนถ้าใครแบบเรียนมหาลัยจะรู้ว่าก็คือ A ทุกตัวนะครับในทุกรายวิชาเนี่ยในตอนปี4เนี่ยผมได้ A ชวนเนี่ย2เทอมติดเลยนะครับก็คือพยายามแบบอัพให้มากที่สุดจนกระทั่งผมจบด้วยเกรดเนี่ย 3.15 นะครับก็เลยแบบเนี่ยมันเป็นเหมือนสิ่งที่ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยผมได้ชดเชยแต่จริงๆถามว่ามันยังรู้สึกถึงทุกวันนี้ไหมคำตอบคือมันยังรู้สึกถึงทุกวันนี้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็คงไม่สามารถที่จะเล่าความรู้สึกได้ขนาดนี้มันก็ยังเป็นปมอยู่นิดนึงแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าเนี่ยป๊าก็ยังไม่รู้อีกว่าวันแรกที่บดบอกกับป๊าก็คือวันที่บดได้A ทุกตัวบดถึงกล้าบอกว่าบดไม่ได้เกียรตินิยมแล้วซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบว่ารู้สึกไม่ดีนะครับแต่ว่าพอสุดท้ายเนี่ยมันทำให้เราได้ประสบการณ์แล้วก็อยากจะเตือนคนที่อาจจะเป็นน้องๆที่กำลังจะแบบเรียนอยู่หรือว่าคนอาชีพไหนก็ตามนะครับว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรคือเราต้องปรับตัวเองไปตามสภาพแวดล้อมเราต้องเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ของเราในตลอดเวลาแบบที่เขาบอกอย่าทำตัวเองเป็นน้ำเต็มแก้วอะไรแบบนี้นะครับเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือเราต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ปรับตัวแล้วเราก็จะได้สามารถทำในสิ่งที่เรากำลังจะทำได้เนี่ยได้อย่างแบบมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่เสียใจทีหลังนะครับประมาณนี้